สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูอัมพานะคะมาเจอกับวิชาภาษาไทยเป็นคาบสุดท้ายเลยนะคะวันนี้เราก็ยังเรียนในเรื่องของการเขียนจดหมายต่อจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานบางคนก็ได้ส่งคุณครูมาแล้วในบางส่วนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้คุณครูจะทบทวนให้แล้วก็จะมาเขียนการจ่อหน้าซองจ่าหน้าซองจดหมายกันนะคะค่ะก็ยังอยู่ การเขียนจดหมายลาป่วยลากิจนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็เมื่อวานคุณครูก็ให้นักเรียนได้เขียนนะคะในเขียนฝึกเขียนจดหมายลาป่วยกันนะคะก็เป็นการสื่อสารในรูปแบบหนึ่งนะคะเมื่อนักเรียนเจ็บป่วยก็ต้องเขียนจดหมายลาครูมานะคะถ้าป่วยก็เขียนจดหมายลาป่วยถ้ามีกิจธุระก็เขียนจดหมายลากิจนะคะจดหมายลาป่วยนะคะก็ส่งในวันที่นักเรียนเนี่ยมาโรงเรียนหลังจากที่นักเรียนหายป่วยแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นจดหมายลากิจจะต้องนำส่งคุณครูก่อนหยุดเรียนนะคะเพราะการไปทำธุระมักจะทราบล่วงหน้าไว้แล้วนะคะและทั้งสองจดหมายทั้งสองประเภทนี้นักเรียนควรที่จะเขียนเองแล้วก็มีคำรับรองของผู้ปกครองท้ายจดหมายด้วยนะคะตัวอย่างในการเขียนจดหมายนะคะอาจจะเขาบอกว่ารูปแบบอาจจะปรับตามความเหมาะสมเช่นย่อหน้าต่างๆนะคะแต่มันก็จะมีหลักนะคะกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะแนวตั้งกับริมกระดาษนะคะจะต้องเป็นเขียนวันที่กับคำลงท้ายนะคะในกระดาษ A4 1ใบนะคะนักเรียนก็จะเมื่อวานคุณครูสอนพับไปนะคะแต่ใครบอกว่าหนูไม่พับหนูขอวัดได้ค่ะวัดระยะกับไม้บรรทัดได้เลย1ถึง1.5 นิ้วแต่คุณครูคิดว่า1นิ้วมันก็จะสวยงามมากกว่านะคะมันก็ไม่ได้เว้นเยอะในริมกระดาษนะคะต่อไปนะคะส่วนเส้นหลังสุดนะคะนี่คือกึ่งกลางแล้วลูกวัดมาสักครึ่งหนึ่งนะคะของกึ่งกลางนะคะก็เป็นที่อยู่เขียนที่อยู่ของนักเรียนเองนะคะส่วนวันที่นะคะก็เมื่อวานเราเขียนวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะคะต่อไปเป็นคำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ที่เคารพต่อไปเนื้อความนะคะก่อนที่จะขึ้นเนื้อความบรรทัดใหม่เนี่ยให้นักเรียนย่อหน้า 0.5 นิ้วหรือวัดระยะนะคะให้เหมาะสมนะคะเนื้อความจะมี2ย่อหน้าเลยนะคะถ้าเป็นจดหมายลาป่วยเนี่ยตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้องเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบแต่ถ้าเป็นจดหมายลากิจจะต้องเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตนะคะต่อไปคำลงท้ายนะคะเขียนถึงคุณครูก็ต้องใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงคำลงท้ายจะต้องตรงกับวันที่จำไว้เลยนะคะคำลงท้ายจะต้องตรงกับวันที่นักเรียนก็เซ็นชื่อของนักเรียนเขียนชื่อของนักเรียนต่อไปนะคะขอรับรองว่าเป็นความจริงจะต้องเป็นลายมือชื่อผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบจะต้องตรงกับคำขึ้นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างมาดูนะคะคำขึ้นต้นและคำลงท้ายถ้าเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงและคำลงท้ายด้วยความเคารพรักอย่างสูงนะคะหรือใครจะเขียนนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะถ้าเขียนถึงคุณครูจดหมายลาป่วยเรียนคุณครูประจำชั้น3/1ที่เคารพ3/2ที่เคารพก็แล้วแต่นะคะต้องมีที่เคารพและคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะส่วนเพื่อนก็เขียนว่านัดเพื่อนรักคำลงท้ายก็รักและคิดถึงนะคะแต่ละประเภทนะคะคำขึ้นต้นและคำลงท้ายเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะนะคะคล้ายคำสรรพนามในการเขียนจดหมายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเราแทนสรรพนามว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณท่านคุณยายส่วนสรรพนามแทนตัวเองว่าหนูลูกผมหลานนะคะหรือชื่อของผู้เขียนส่วนคุณครูนะคะก็ใช้คำสรรพนามว่าคุณครูส่วนคำสรรพนามแทนนักเรียนก็กระผมดิฉันนะคะส่วนบุคคลที่เขียนจดหมายถึงอย่างเช่นเพื่อน
ก็ใช้ชื่อเล่นของเพื่อนนะคะอ่ะอาจจะคุณเธอชื่อเพื่อนคำสรรพนามแทนตัวเองก็ผมดิฉันหรือว่าชื่อของเราเองนะคะของเมื่อวานที่คุณครูให้ดูนะคะอ่ะกึ่งกลางหน้ากระดาษจะต้องเป็นวันที่จะต้องนะวันที่แล้วก็คำลงท้ายนะคะส่วนเว้นมาส่วนนี้นะคะริมกระดาษเราจะไม่เขียนติดนะคะเราก็จะเว้น1 นิ้วนะคะเขียนว่าเรียนกับตรงนี้นะคะเรียนกับขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะคำรับรองจากผู้ปกครองและสังเกตว่าเนื้อความเนี่ยหลายคนเนี่ยเขียนไม่แค่ครึ่งหนึ่งและส่วนที่เหลือเนี่ยเรียนก็จะว่างแบบนั้นผิดนักเรียนจะต้องเขียนให้สุดบรรทัดเลยเว้นขอบหลังไว้นิดเดียวนะคะเขียนให้เต็มบายเขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะเขียนให้แต่ว่าไม่ล้นกระดาษนะคะเดี๋ยวคุณมีตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็การจ่าหน้าซองถึงคุณครูนะคะเราเขียนจดหมายลาป่วยถึงคุณครูก็เรียนคุณครูประจำชั้นป .3/1 ที่ไม่ต้องมีที่เคารพแล้วนะคะเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/1 3/2หรือ3/3นะคะการจ่าหน้าซองนะคะส่งด้วยตนเองนี่คือเอาไปส่งด้วยตนเองไม่ใช่ส่งทางไปรษณีย์ถ้าส่งไปรษณีย์ก็จะต้องมีสแตมป์นะคะดวงตราไปรษณียากรด้วยประทับตราด้วยนะคะเราเรียกสเต็มติดด้วยนะคะนี่ก็เป็นการจ่าหน้าซองที่ส่งทางไปรษณีย์นะคะเขาบอกว่ารหัสไปรษณีย์จะต้องเป็นเลขอาราบิกนะคะเพราะว่ามันเป็นหลักสากลนะคะเราอาจจะส่งไปต่างประเทศต่างประเทศไม่ได้ใช้ตัวอักษรไทยนะคะส่วนมุมบนนี้นะคะก็จะเป็นชื่อผู้ฝากถ้านักเรียนส่งเองจดหมายนี้เป็นของนักเรียนนักเรียนก็เขียนชื่อของตัวเองส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของชื่อของผู้รับนักเรียนส่งหาใครนะคะนักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ของคนนั้นนะคะอย่าเขียนสลับกันนะคะถ้าเขียนสลับกันเนี่ยจดหมายก็จะส่งกลับมาถึงเรานะคะข้อปฏิบัติและก็มารยาทในการเขียนจดหมายย้ำนิดนึงย้ำไปแล้วนะคะว่าขอทบทวนอีกรอบนึงเลือกกระดาษแล้วก็ซองเนี่ยให้เหมาะสมสีไม่ฉูดฉาดเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบแต่ละประเภทกับบุคคลเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายมีระเบียบแล้วก็สะอาดนะคะจดหมายทางไปรษณีย์บอกแล้วต้องจ่าหน้าซองให้ชัดเจนเขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขอาราบิกติดสแตมป์หรือดวงตราไปรษณียากรให้ตรงตามราคาที่กำหนดแล้วก็นำส่งตู้ไปรษณีย์ให้ตรงช่องนะคะก็เป็นตัวอย่างในการเขียนจดหมายของเมื่อวานที่เราได้เขียนด้วยกันนะคะคุณครูก็ได้เขียนพร้อมๆกับนักเรียนเมื่อวานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะส่วนแรกก็จะเป็นที่อยู่นะคะส่วนที่2เป็นวันที่ส่วนที่3เป็นคำขึ้นต้นส่วนที่4เป็นเนื้อความส่วนที่5เป็นคำลงท้ายและส่วนที่6เป็นคำรับรองของผู้ปกครองนะคะต่อไปนะคะต่อไปก็นักเรียนดูนะคะที่คุณครูได้พับกระดาษบางคนบอกว่าหนูพับไม่ถนัดเลยนะคะเราวัดระยะก็ได้นะคะนี่คือส่วนของกึ่งกลางหน้ากระดาษก็จะเป็นวันที่กับคำลงท้ายนะคะส่วนที่อยู่ก็ขยับมานิดนึงนะคะส่วนต่อไปเนี่ยส่วนนี้ส่วนข้างหน้านะคะก็จะต้องเว้นนะคะ1นิ้วเพื่อความสวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะที่อยู่นะคะอยู่ที่อยู่เราก็จะเขียนที่อยู่ของนักเรียนเองนะคะบ้านเลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่นักเรียนเขียนเลยต่อไปเป็นวันเดือนปีพศที่เราเนี่ยได้เขียนจดหมายคุณครูก็ให้เขียน29พฤศจิกายน2564นักเรียนห้ามเขียนคำว่าวันที่ลงไปเขียนตัวเลขไปเลยค่ะ29พฤศจิกายน2564ซึ่งข้อสอบเนี่ยมักจะออกนะคะ
ต่อไปส่วนที่อยู่กับวันที่เนี่ยตรงนี้นะคะระหว่างตรงนี้เว้นประมาณ1บรรทัดนะคะต่อไประหว่างเรียนกับวันที่ก็เว้นประมาณสัก1บรรทัดนะคะกะระยะเอาอ่ะต่อไปเป็นคำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ที่เคารพนะคะต่อไปเว้น1บรรทัดก่อนที่จะเขียนเนื้อความนักเรียนก็จะต้องมีย่อหน้านะคะประมาณ 0.5 นิ้วหรือกะระยะ ให้ตรงกับคำว่าคุณหรือกะระยะย่อหน้านะคะแต่ละย่อหน้าย่อหนึ่งย่อหน้าที่1ย่อหน้าที่2ของเนื้อความก็จะต้องตรงกันนะคะเนื่องด้วยดิฉันป่วยนะคะผู้ชายก็กระผมนะคะป่วยมีอาการปวดท้องและท้องเสียไม่สามารถมาเรียนได้จึงขอลาหยุดเป็นเวลา2วันตั้งแต่วันที่29ถึง30พฤศจิกายน2564เมื่อดิฉันหายดีแล้วก็จะมาเรียนแล้วจะมาเรียนตามปกตินะคะนี่คือเป็นเนื้อความจะมี2ย่อหน้านะคะย่อหน้าที่2นักเรียนก็จะต้องเขียนคำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะจึงเรียนมาเพื่อทราบแจ้งให้คุณครูทราบเป็นจดหมายลาป่วยนะคะแต่ถ้านักเรียนเขียนจดหมายลากิจจะต้องส่วนตรงนี้ค่ะย่อหน้าที่2ของเนื้อความจะต้องเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตนะคะต่อไปเว้น2บรรทัดนะคะเขียนคำลงท้ายจะต้องตรงกับวันที่นักเรียนดูของตัวเองเลยถ้าใครที่ยังไม่ตรงกับวันที่เนี่ยแสดงว่าผิดตรงกันนะคะด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะแล้วก็ลงชื่อของนักเรียนเองนะคะส่วนตรงนี้ต่อไปเว้น2บรรทัดนะคะเว้น2บรรทัดนักเรียนก็เขียนคำรับรองของผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อนะคะส่วนนี้ขอรับรองว่าเป็นความจริงแต่ต้องตรงกับคำขึ้นต้นนะคะก็คือคำว่าเรียนต้องตรงกันนักเรียนดูแนวนะคะดูแนวให้ดีเรียนกับขอรับรองว่าเป็นความจริงตรงกันเนื่องกับจึงนะต้องตรงกันส่วนตรงนี้จะต้องขยับมานะคะอย่าเขียนย่อหน้าหมดเลยแสดงใครเขียนย่อหน้าหมดเลยนี่ผิดมีเพียง2ย่อหน้าเท่านั้นนะคะต่อไปวันที่จะต้องตรงกับด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะตรงกับวันที่จะต้องตรงกับคำลงท้ายสุดท้ายก็เนี่ยค่ะบรรทัดสุดท้ายตรงนี้จะไม่ตรงกับใครก็คือที่อยู่นั่นเองนะคะนักเรียนดูองค์ประกอบให้ชัดเจนนะคะจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้าให้นักเรียนจ่าหน้าซองถึงเพื่อนนะคะตัวอย่างการจ่าหน้าซองถึงเพื่อนนะคะส่วนนี้จะเป็นผู้ส่งเขียนชื่อของนักเรียนเองนะคะผู้ส่งเป็นชื่อของนักเรียนเองนะคะต่อไปผู้รับคือนักเรียนเขียนจดหมายถึงใครนักเรียนก็เขียนถึงคนนั้นนะคะนักเรียนอิสระเลยจะเขียนให้น้องสมมุติเอาหรือว่าเขียนถึงเพื่อนจริงๆก็ได้นะคะผู้ส่งคือตัวนักเรียนผู้รับคือเพื่อนที่นักเรียนจะส่งถึงย้ำอีกครั้งผู้ส่งคือตัวของนักเรียนเองผู้รับคือใครคะเพื่อนที่นักเรียนจะเขียนจดหมายถึงนักเรียนก็เขียนเลยชื่อของนักเรียนเด็กหญิงชื่ออะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรรหัสไปรษณีย์เขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะส่วนอย่างอื่นเขียนเป็นเลขไทยได้นะคะส่วนผู้รับเขียนชื่อของผู้รับเขียนบ้านเลขที่เขานะคะมีซอยไหมไม่มีซอยก็เขียนถนนเขียนหมู่นะคะเขียนตำบลนะคะเขียนอำเภอเขียนจังหวัดนะคะถ้ามีซอยเขียนซอยก่อนใช่ไหมคะบางคนมีหมู่นะคะน้องดูให้ดีนะคะหมู่ก็มจุดตำบลก็ตจุดอำเภอก็อจุดจังหวัดก็จจุดเราใช้อักษรย่อได้นะคะถ้าซอยก็ซอจุดนะคะและเราไม่ต้องเขียนว่าบ้านเลขที่เราเขียนตัวเลขไปเลยนะคะเนี่ยตัวอย่างประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำส่งในอัลบั้มทำเสร็จก็เขียนชื่อนามสกุลไม่เป็นไรมีชื่อนามสกุลของนักเรียนแล้วตรงนี้นะคะครูจะดูตรวจงานตรงนี้ใครส่งมาก็จะเป็นชื่อของนักเรียนผู้ส่งคือส่วนนี้นะคะ
อ่ะอ่ะคุณครูจะส่งตัวอย่างไปให้ดูในไลน์นะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะวันนี้มีงานแค่ชิ้นเดียวนะคะอ่ะก็แล้วจดหมายใครยังไม่ทำก็ทยอยทำส่งมาเลยนะคะจดหมายใครส่งแล้วนะคะก็ไม่ต้องส่งย้ำมานะคะจดหมาย1 ฉบับนะคะของเมื่อวานนะคะส่วนงานวันนี้ก็ให้นักเรียนจ่าหน้าซองจดหมายถึงเพื่อนนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ